สวัสดีครับวันนี้นะครับพี่โจนะครับสวนตลอดจะมาให้สังเกตนะครับอาการของกล้วยนะครับนี่คือกล้วยลายเทพนะครับคือว่ากล้วยเขามีปัญหานะครับเราต้องมันสังเกตนะครับอาการหลอดไม่เดินนะครับนี่คือการหลอดติดเราต้องดูอาการว่ากล้วยเราเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดว่าต้นแม่เนี่ยเริ่มมีปัญหาปุ๊บเนี่ยหลอดอั้นเนี่ยเขารู้ว่าเขาจะไม่รอดแล้วนะครับเขาก็จะส่งผลพยายามนะครับขยายพันธุ์ต่อนะครับพยายามแทงลูกออกมาสู่ขีดเรียบร้อยแล้วแต่เราจะรักษาลูกได้ยังไงนะครับมีทางเดียวเราต้องเอาลูกออกมานะครับเดี๋ยวเราดูว่าเราจะรักษาทั้งกอหรือว่าจะแยกทีละหน่อนะครับโอเคค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบเดี๋ยวเราตัดรากตรงนี้ออกก่อนนะนี่ครับเน่าหมดเลยนะครับดูแล้วเราน่าจะต้องแยกลูกต้นกับต้นเราลองควานดูนะนี่นะครับเน่าถึงตรงนี้นะครับเน่าเลยนะแต่เราจะช่วยเหลือลูกๆเขานะครับออกของเขาให้ได้มากที่สุดนะครับตัวนี้ไม่รอดนะครับต้นนี้ไม่รอดนะครับดูลักษณะการที่ไปต่อไม่ได้ก็คือต้นนี้กินไปถึงข้างในนะครับนี่ครับนี่ครับแล้วก็ต้องช่วยชีวิตทุกต้นนะครับถ้ารากมีปัญหานะครับเกิดอาการติดเชื้อเขาจะส่งผลไปที่เง่าแล้วก็แกนกลางคือลำต้นของกล้วยนี่นะครับกินถึงแกนกลางนะครับต้นนี้นะครับแกนกลางก็ไม่รอดนะครับเรามาดูนะครับว่าจะรอดกันกี่ต้นนะครับต้นนี้1ต้นนะครับต้นนี้ต้นที่2นะครับในต้นนี้นะครับต้นนี้ต้นที่3ต้นนี้ต้นที่4นะครับนี่นะครับคือผู้ไม่ได้ไปต่อนะครับ1ต้นนะครับ2ต้นนะครับมีผู้รอดชีวิตครับ4กุมาร กล้วยนะครับยังไงเขาก็จะพยายามที่จะขยายสายพันธุ์ของเขาก็พยายามจะเอาชีวิตให้รอดเราก็พยายามช่วยฝึกฝีมือก็ปลูกง่ายๆนะครับให้บรรยากาศเขาอยู่ตามบรรยากาศเหมือนเดิมของแม่เขา1นะครับ1วางตรงนี้ก่อนนะ2นี่ครับเราก็ปลูกไว้4ต้นเรียบร้อยแล้วนะครับกล้วยยังไงเขาก็ตายยากยังไงเขาก็พยายามจะเอาชีวิตรอดนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะครับ4ต้น1ต้น2ต้น3ต้น4ต้นนะครับก็วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับแต่ว่าพี่โจอยากฝากว่าพี่โจมีช่องทางนะครับมีช่องทาง Facebook นะครับโจเจมนะครับแล้วก็พี่โจสวนตลอดแล้วก็ YouTube นะครับก็ TikTok นะครับพี่โจสวนตลอดนะครับก็เดี๋ยวพี่โจจะมีเกร็ดความรู้นะครับเรื่อยๆนะครับที่กล้วยเขามีปัญหายังไงวิธีการเลี้ยงยังไงแล้วพี่โจจะมาทำให้น้องๆดูนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ